เทซ้ายครับงานเทซ้ายครับนี่งานเรืองแสงครับนี่ครับวันนี้ถ่ายคู่กับช่องดังครับช่องนาชาติก็มาถ่ายครับนี่ใส่เยอะๆเลยครับนี่กองตุนไว้ครับใกล้ๆก่อนครับไกลเกินครับโกยจากข้างล่างขึ้นข้างบนครับนี่ที่ยืนอยู่ก็ที่ไปโคยืนอยู่ก็เป็นทรายนะครับอากาศก็ระดับโอ้แดดแรงมากเลยครับวันนี้มีตุ๊กตาไขลานด้านหลังครับที่นี่มาอีกคันแล้วครับต้องไปแอบก่อนมาอีกคันนะครับรถเททรายฝั่งหนึ่งก็กำลังเห็นช่องนาชาติก็ถ่ายเหมือนกันครับฝั่งนู้นครับโอ้มาสักครู่กล้องดับอีกแล้วครับอีกแล้วครับมาสักครู่ซูมไปตามครับนะครับช่องนาชาติแอบอยู่ในลืมครับนั่นแหมเจอกันครับวันนี้นาชาติเจริญทรัพย์แคทครับนี่แคทตักบุ้งกี้ใหญ่ๆเลยครับนี่งานนี้ต้องงานเก็บทรายครับนี่
ร้อนเลยครับผมตัดสายยาวๆครับการสายธรรมชาติครับร้อยครับตะครบกระเด็นใส่เสื้อเลยดูอีกคันนึงครับงานเทสายไปไหน
ทริมใหม่แล้วครับดูงานเทซ้ายครับครับผม